เงินที่ควรจะอยู่ในเก๊ะของท่านมันไม่ควรมากกว่าครึ่งหนึ่งของงบบุคลากรประโยคนี้หลุดออกมากลางห้องประชุมกรรมาธิการงบประมาณที่รัฐสภาเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2569 คนพูดคือนายวีระธีรภัทรานนท์ที่ปรึกษากรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณปี 2570 คนที่ถูกพูดใส่คือสำนักงานศาลยุติธรรมที่มาขอเงิน 37,300 กว่าล้านบาทแต่พอเปิดงบการเงินดูปรากฏว่ามีเงินสดกับรายการเทียบเท่าเงินสดนอนอยู่ในบัญชีตัวเอง 36,700 กว่าล้านแล้วยังมีดอกเบี้ยไหลเข้าอีกปีละ 126 ล้านคำถามคือถ้ามีตังกองอยู่ขนาดนั้นทำไมยังมาขอจับภาษีเราเต็มจำนวนคุณผู้ชมครับคำตอบที่ฝั่งศาลตอบกลับมาเนี่ยมันไม่ง่ายและมีก้อนหนึ่งที่ถ้าฟังจบแล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมทั้งสองฝ่ายพูดถูกคนละมุมเรามาปูพื้นกันก่อนสำนักงานศาลยุติธรรมของงบปีหน้าไป 37,315 ล้านบาทแต่สำนักงบประมาณจัดสรรให้จริง 24,171 ล้านหายไปเกือบครึ่งพอถึงคิวชี้แจงทางฝั่งของตัวนายวีระเนี่ยไม่ได้ถามเรื่องโครงการไม่ได้ถามเรื่องอาคารแต่หยิบงบการเงินณสิ้นเดือนกันยายนปี 2568 ขึ้นมากลางเลยแล้วชี้ไปที่หมายเหตุประกอบงบข้อ 4 เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด 36,703 ล้านบาทแยกย่อยออกมาก็มีเงินสดในมือ 48 ล้านเงินทดรองจ่าย 38 ล้านเงินฝากสถาบันการเงิน 26,407 ล้านเงินฝากประจำไม่เกิน 3 เดือนอีก 689 ล้านแล้วก็เงินฝากบัญชีคงคลังที่ 1ซึ่งฝากไว้กับธนาคารแห่งประเทศไทย 9,520 ล้านตัวเลขที่แสบที่สุดคือดอกเบี้ยครับ126 ล้านบาทต่อปีนายวีระตั้งคำถามตรงๆว่าได้ดอกเบี้ย100 กว่าล้านต่อปีเนี่ยแสดงว่าต้องมีเงินฝากเป็นหมื่นล้านใช่หรือเปล่าและยังไล่ถามต่อแบบไม่ปล่อยว่าเงินฝาก 26,400 ล้านตอนสิ้นปีที่แล้วมาถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีนี้เหลือเท่าไหร่ตอบมาคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะเขาไม่ได้ถามลอยๆเขาถามเพื่อจะดูว่าเงินก้อนนี้มันขยับจริงไหมหรือมันนอนนิ่งอยู่กับที่ปีแล้วปีเล่าเพราะถ้ามันนอนนิ่งแปลว่ามันคือเงินสะสมที่เอามาใช้ได้ไม่ใช่เงินหมุนเวียนที่ต้องคืนคนอื่นคราวนี้มาถึงคิวแก้ต่างคนที่ลุกขึ้นตอบคือนายภพเอกพานิชรองเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมแล้วท่านก็แจกแจงเป็นชั้นๆไล่ทีละก้อนแรกเงินฝากสถาบันการเงินรวมกับเงินฝากระยะสั้นประมาณ 27,000 ล้านในนั้นมีค่าธรรมเนียมศาลกับค่าปรับที่เก็บจากศาล280 กว่าแห่งทั่วประเทศ907 ล้านก้อนนี้ต้องรอนำส่งคลังตอนสิ้นปีงบมีเงินรับฝากค่าปรับผู้ประกันอีก51 ล้านเศษก็รอส่งเหมือนกันมีเงินฝากคู่ความ437 ล้านค่าป่วยการอนุญาโตตุลาการอีก43 ล้านกับ11 ล้านแต่ก้อนที่ใหญ่ที่สุดในนั้นคือเงินรับฝากเงินกลาง 14,510 ล้านบาทเศษคำว่าเงินกลางเนี่ยต้องอธิบายกันหน่อยนายภพบอกว่ามันเป็นไปตามระเบียบที่ออกตามกฎหมายวิธีพิจารณาความเงินกลางคือเงินที่คู่ความหรือคนนอกเอามาวางไว้ที่ศาลไม่ใช่ค่าธรรมเนียมไม่ใช่ค่าปรับแต่เป็นเงินที่พัวพันอยู่กับตัวคดีเช่นเงินประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยเงินวางทรัพย์ชำระหนี้ค่าธรรมเนียมอื่นๆที่รอศาลตัดสินท่านย้ำเลยว่าตรงนี้ไม่ใช่รายรับของศาลแต่เป็นเงินที่ต้องคืนโจทก์วางไว้ก็ต้องคืนโจทก์จำเลยวางไว้ก็ต้องคืนจำเลยเมื่อคดีจบพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนคุณเอาโฉนดกับเงินสดไปวางที่ศาลเพื่อขอประกันตัวลูกเงินก้อนนั้นมันอยู่ในบัญชีศาลจริงแต่มันเป็นของคุณศาลแค่ถือไว้เฉยๆวันที่คดีจบศาลต้องคืนคุณถ้าเอาไปนับรวมว่าเป็นความรวยของศาลก็เหมือนนับเงินที่ธนาคารรับฝากไว้เป็นกำไรธนาคารมันคนละเรื่องกันนะฮะก้อนที่ 2 คือเงินในบัญชีคงคลังนายภพแจกแจงว่ามีเงินประกันสัญญา195 ล้านอันนี้ทำตามกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างผู้รับเหมาวางไว้ถึงเวลาก็จ่ายคืนหรือไม่ก็ริบมีค่าใช้จ่ายในการบังคับคดี253 ล้านมีเงินฝากเพื่อบูรณะทรัพย์สิน 93,000 บาทเศษแล้วก็เงินค่าธรรมเนียมการสอบแข่งขัน 489,000 บาทโอ้โหแสนกว่าบาทกับ400,000 กว่าบาทท่านยังยกมาแจงในห้องเลยนะเนี่ยจะบอกว่าละเอียดยิบก็ได้หรือจะบอกว่ามันช่วยกลบก้อนใหญ่ให้ดูไม่โดดก็ได้เพราะก้อนใหญ่ที่ซ่อนอยู่กลางรายการเล็กๆพวกนั้นคือค่าธรรมเนียมประมาณ 9,000 กว่าล้านบาทที่ฝากอยู่ในบัญชีคงคลังที่ 1กับธนาคารแห่งประเทศไทยคุณผู้ชมครับตรงนี้แหละคือหัวใจของศึกทั้งหมดเงินกลาง 14,500 ล้านเนี่ยเถียงยากครับเพราะมันเป็นหนี้ที่ต้องคืนประชาชนจริงๆนายวีระเองก็ไม่ได้ไปแตะก้อนนั้นมากแต่ค่าธรรมเนียมศาล 9,000 กว่าล้านเนี่ยคนละเรื่องเพราะมันคือเงินที่ประชาชนจ่ายขาดจ่ายแล้วจ่ายเลยไม่ได้คืนมันจึงมีสถานะเป็นรายได้ของรัฐเต็มตัวแล้วทำไมเงินก้อนนี้ถึงไม่ไหลเข้าคลังเป็นรายได้แผ่นดินเหมือนหน่วยงานอื่นต้องย้อนไปปี 2543 ตอนที่มีกฎหมายระเบียบบริหารราชการศาลยุติธรรมแยกสำนักงานศาลยุติธรรมออกจากกระทรวงยุติธรรมให้เป็นอิสระขึ้นตรงกับประธานศาลฎีกาแล้วในกฎหมายฉบับนั้นมาตรา 17 ให้อำนาจคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมหรือกบศ.ออกระเบียบเรื่องเงินงบประมาณและพัสดุได้เองพอมีอำนาจนั้นปุ๊บกบศ.ก็ออกระเบียบตามมาเป็นชุดมีระเบียบว่าด้วยเงินค่าธรรมเนียมศาลเงินค่าปรับและเงินกลางปี
2553 แก้มาถึงฉบับที่ 4 ปี 2566 แล้วมีอีกฉบับที่ชื่อตรงมากคือระเบียบว่าด้วยการใช้จ่ายเงินค่าธรรมเนียมศาลเพื่อเสริมงบประมาณปี 2558 ฟังชื่อระเบียบดีๆนะฮะเสริมงบประมาณแปลไทยเป็นไทยก็คือค่าธรรมเนียมที่เก็บได้ไม่ต้องส่งเข้าคลังทั้งหมดแล้วรอสภาอนุมัติกลับมาแต่โอนมาใช้เสริมงบตัวเองได้ตามระเบียบที่องค์กรตัวเองเป็นคนเขียนแล้วมันไม่ใช่เขียนไว้เฉยๆนะมีหนังสือเวียนจากสำนักงานการคลังศาลยุติธรรมสั่งโอนค่าธรรมเนียมเพื่อเสริมงบประมาณกันเป็นประจำฉบับหนึ่งลงวันที่ 16 พฤษภาคมปี 2568 ก็มีไม่มีใครทำผิดกฎหมายนะครับย้ำทุกอย่างมีระเบียบรองรับหมดแต่คำถามที่นายวีระโยนกลางห้องคือระเบียบนั้นใครเขียนคำตอบคือองค์กรเดียวกับที่ใช้เงินแล้วสภาซึ่งเป็นคนถือกระเป๋าเงินของประเทศเห็นแค่ยอดที่เขาขอมาไม่ได้เห็นก้อนที่เขามีอยู่แล้วจนกว่าจะมีใครสักคนไปเปิดงบการเงินอ่านเองหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเป็นรองเลขาธิการที่ลุกมาตอบไม่ใช่เลขาธิการหรือผู้ใหญ่กว่านั้นอันนี้อธิบายไม่ยากฮะโครงสร้างศาลยุติธรรมมันแยกกันชัดผู้พิพากษาทำคดีไม่ยุ่งเรื่องเงินส่วนงานธุรการงบประมาณการคลังอยู่ที่สำนักงานศาลยุติธรรมโดยมีเลขาธิการเป็นหัวและรองเลขาธิการแบ่งกันดูแลเป็นสายในภพเนี่ยคือสายที่คุมงานคลังกับธุรการท่านเคยรักษาราชการแทนเลขาธิการมาแล้วหลายครั้งตัวเลขระดับ 93,000 บาทในบัญชีบูรณะทรัพย์สินที่ท่านตอบได้ทันทีในห้องประชุมมันบอกอยู่แล้วว่าท่านคือคนที่นั่งอยู่บนกองตัวเลขนี้จริงๆแล้วช่วงเวลาก็น่าสนใจนะครับตอนนี้สำนักงานศาลยุติธรรมกำลังจะเปลี่ยนผู้บริหารชุดใหญ่คณะกรรมการตุลาการมีมติไปแล้วว่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปีนี้นายวีรพงษ์สุบาวงศ์จะขึ้นเป็นประธานศาลฎีกาคนที่ 52ส่วนตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมจะเป็นนายเผ่าพันธ์ชอบน้ำตาลดังนั้นการมาตอบคำถามเรื่องเงิน 36,000 ล้านในจังหวะเปลี่ยนผ่านแบบนี้ผมมองว่าการส่งคนที่คุมตัวเลขจริงมาตอบปลอดภัยกว่าส่งคนที่กำลังจะย้ายเก้าอี้เยอะมาถึงคำถามที่คนถามกันเยอะที่สุดดอกเบี้ย126 ล้านนั้นคือการชี้ว่าศาลเอาเงินประกันตัวชาวบ้านไปหากินใช่ไหมผมว่าอย่าเพิ่งไปสรุปแทนท่านนะแต่สิ่งที่พูดได้แบบไม่ต้องเดาคือเงินฝากมันมีดอกเบี้ยแน่นอน 26,000 ล้านฝากธนาคารยังไงก็งอกดอก100 กว่าล้านต่อปีคิดกลับไปก็แค่เศษเสี้ยวของเงินต้นเป็นดอกเบี้ยเงินฝากธรรมดาไม่ใช่การเอาไปลงทุนอะไรหวือหวาคำถามจริงๆไม่ใช่ว่าดอกมันเกิดยังไงแต่คือดอกก้อนนั้นสุดท้ายไปลงที่ไหนถ้ามันไหลเข้าคลังเป็นรายได้แผ่นดินก็จบไม่มีอะไรต้องคุยแต่ถ้ามันวนกลับมาเป็นเงินบำรุงองค์กรกองทุนสวัสดิการหรืออะไรก็ตามที่ไม่ได้เห็นตาสภาอันนี้แหละที่ต้องมีคนตอบให้ชัดเพราะเงินต้นที่งอกดอกออกมาเนี่ยมันคือเงินที่พ่อแม่คนหนึ่งกู้มาวางประกันตัวลูกท่าทีของนายวีระเท่าที่ดูท่านไม่ได้กล่าวหาว่าใครโกงนะครับท่านเลี่ยงคำนั้นตลอดแต่ท่านใช้ดอกเบี้ยเป็นเครื่องมือคือเอาดอกเบี้ยมาพิสูจน์ว่าเงินต้นมีอยู่จริงและนอนนิ่งจริงเพราะเงินที่หมุนเข้าออกตลอดเวลามันจะไม่ให้ดอกสวยขนาดนี้นี่คือการใช้ตัวเลขมัดตัวเลขแล้วก็มัดอยู่หมัดด้วยส่วนข้อเสนอของท่านคือให้สำนักงานศาลยุติธรรมไปคุยกับกรมบัญชีกลางและสำนักงบประมาณหาทางเอาเงินที่มีอยู่มาแปลงใช้แทนการตั้งงบใหม่ในปี 2571 กับ 2572 แล้วท่านก็ให้ตัวเลขไว้เลยว่าเงินกองกลางที่ควรถือไว้น่าจะราวหมื่นล้านไม่ใช่ 35,000 ล้านโดยเทียบกับงบบุคลากรที่ศาลได้ราว 17,000 ล้านแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ท่านเล่นบทนี้นะปีนี้ท่านเสนอให้ยุบสำนักงานที่ภารกิจซ้ำซ้อนไปแล้วหลายแห่งแล้วเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมก็เพิ่งเตือนกลางที่ประชุมว่าหน่วยงานไหนมีเงินนอกงบประมาณเตรียมตัวเอามาสมทบได้แล้วเพราะปี 2571 จะเป็นปีที่จัดงบยากที่สุดงบปีหน้าตั้งไว้ 3,788,000 ล้านบาทเป็นงบขาดดุลต้องกู้ชดเชยอีกเกือบ 800,000 ล้านคำถามสุดท้ายที่ผมว่าใกล้ตัวคนฟังที่สุดถ้ารัฐบาลเอาค่าธรรมเนียมศาลปีละ 4,187 ล้านบาทกับดอกเบี้ยเงินฝากมาหักลบงบศาลประชาชนจะโดนขึ้นค่าธรรมเนียมชดเชยไหมผมมองว่าโอกาสขึ้นค่าขึ้นศาลในระยะสั้นค่อนข้างต่ำเพราะอัตราค่าขึ้นศาลมันไม่ได้อยู่ในมือศาลหรือสำนักงบประมาณมันอยู่ในตารางท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งซึ่งแก้ครั้งใหญ่ล่าสุดตอนปี 2551 จะขยับทีต้องแก้กฎหมายผ่านสภาไม่ใช่นึกจะขึ้นก็ขึ้นปัจจุบันคดีมีทุนทรัพย์ไม่เกิน50ล้านคิด2%เพดาน 200,000 บาทส่วนที่เกิน50ล้านคิดแค่ 0.1% แล้วทิศทางนโยบายมันสวนทางกับการขึ้นค่าธรรมเนียมด้วยซ้ำตอนนี้ศาลพยายามลดการเรียกหลักประกันใช้สัญญาประกันแทนเงินสดใช้กำไร EM แทนการขังมีกองทุนยุติธรรมช่วยคนไม่มีเงินวางประกันมีการทำงานบริการสังคมแทนค่าปรับคิดวันละ500 บาทผ่อนได้ใครจะไปขึ้นราคาสวนทางแบบนั้นแต่ถ้ามองยาวๆนะผมว่าโอกาสเสี่ยงจริงมันไม่ได้อยู่ที่ราคาป้ายมันอยู่ที่ว่าถ้าค่าธรรมเนียมกลายเป็นแหล่งเงินหลักที่หน่วยงานพึ่งพาแรงจูงใจมันจะเปลี่ยนโดยที่ไม่มีใครประกาศระบบที่ต้องเลี้ยงตัวเองด้วยค่าธรรมเนียมมันจะไม่ค่อยอยากลดค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นั่นแหละคือเหตุผลที่ควรผลักเงินก้อนนี้เข้าระบบงบประมาณปกติให้สภาเห็นเต็มๆแล้วจัดสรรกลับมาให้พอไม่ใช่ให้แต่ละหน่วยไปนั่งเก็บกินเองในเก๊ะตัวเองรวมความแล้วเรื่องนี้ไม่มีใครโกหกสักฝ่ายครับตัวเลข 36,700 ล้านมีจริงและคำอธิบายว่าส่วนใหญ่เป็นเงินที่ต้องคืนก็จริง
สิ่งที่ยังไม่มีคำตอบคือ 2 เรื่อง 1. ยอดเงินฝากณสิ้นเดือนมิถุนายนที่ถูกถามไปในห้องเหลือเท่าไหร่ 2. ดอกเบี้ย126 ล้านต่อปีปลายทางอยู่ที่ไหน 2 คำถามนี้ตอบได้ด้วยกระดาษไม่กี่แผ่น และตราบใดที่ยังไม่มีใครวางกระดาษนั้นบนโต๊ะคนที่นั่งฟังอยู่ที่บ้านก็มีสิทธิ์สงสัยต่อไปได้เต็มที่ ผมจะตามดูว่ากรรมาธิการชุดนี้จะทวงคำตอบหรือปล่อยผ่านก่อนร่างนบจะเข้าสภาวาระ 2